สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่ปิ่นพาวินเที่ยวจะพาไปเที่ยวศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีกันค่ะเต่าตรงไหนอะคะอ๋อตรงนี้เหรอคะที่นี่นะคะเป็นสถานที่ให้ความรู้ด้านชีววิทยาเกี่ยวกับวงจรชีวิตของเต่าทะเลแล้วก็จะมีการแบ่งพื้นที่นะคะเป็นส่วนๆที่แรกที่เราจะไปก็คือห้องแสดงนิทรรศการภายในอาคารบรรยายสรุปค่ะห้องแสดงนิทรรศการนะคะเปิดบริการ 8:30 น.ถึง 16:30 น.ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะและที่นี่นะคะเราจะได้เรียนรู้วัฏจักรชีวิตของเต่าทะเลและเรื่องน่ารู้ของเต่าเช่นการปล่อยลูกเต่ากลับสู่ธรรมชาติภัยคุกคามที่ส่งผลให้เต่าทะเลสูญพันธุ์ข้อมูลของแหล่งวางไข่เต่าทะเลในประเทศไทยลักษณะเฉพาะของเต่าทะเลชนิดต่างๆแล้วก็การดูแลรักษาหรือข่าวคราวต่างๆเกี่ยวกับสถานการณ์เต่าทะเลในประเทศไทยค่ะและจุดต่อไปนะคะที่เราจะไปชมกันก็คือโรงอนุบาลลูกเต่าทะเลค่ะตรงจุดนี้นะคะเด็กๆจะได้สัมผัสความน่ารักของเต่าในโรงเลี้ยงเต่าแบบเปิดนะคะแต่ละบ่อเนี่ยจะมีเต่าทะเลแต่ละชนิดแล้วก็ช่วงอายุที่แตกต่างกันไปค่ะเต่าอะไรคะเต่าตัวอะไรสนุกเจ้าเต่าตัวเล็กนะคะในบ่อนี้นะคะจะเป็นเต่าตะนุวัย 1-2 เดือนค่ะดูสิคะน่ารักนะคะตัวเล็กๆบ่อข้างๆนะคะที่เรากำลังจะไปดูกันนี่ก็คือเต่าตะนุอายุ 2-3 เดือนค่ะขนาดก็จะตัวโตขึ้นมานิดนึงนะคะใหญ่กว่าบ่อเมื่อกี้ค่ะเด็กๆนะคะได้สัมผัสเต่าอย่างใกล้ชิดน้องวินเนี่ยชอบมากๆเลยค่ะบ่อต่อไปที่เราจะไปดูนะคะก็คือเต่ากลับนะคะในวัย 3-4 เดือนค่ะมานะคะเป็นเต่าตะนุนะคะในวัย 8 เดือนถึง 1 ปีค่ะและบ่อสุดท้ายนะคะที่เราจะไปดูของจุดนี้นะคะก็คือเต่ากลับค่ะในวัย 5-10 ปีจุดตรงนี้นะคะเต่าจะตัวค่อนข้างใหญ่ค่ะมีการโชว์ให้อาหารบ้างทำให้เด็กๆเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นน่าดูเลยค่ะจุดที่3นะคะที่เราจะไปดูกันก็คือบ้านเต่าทะเลเฉลิมพระเกียรติค่ะภายในนะคะเป็นอาคารแสดงเต่าทะเลนะคะที่ทำเหมือนเป็นอควาเรียมเพราะว่าบ่อนะคะเป็นบ่อกระจกใสเราสามารถเห็นเต่าทะเลนะคะขนาดใหญ่ว่ายน้ำอยู่ในบ่อกันอย่างสนุกเลยค่ะน้ำตรงนี้นะคะจะค่อนข้างใสแล้วก็มีพื้นที่ที่โล่งกว้างทำให้เต่านะคะว่ายน้ำกันได้อย่างเพลินๆค่ะสำหรับคนดูนะคะเราก็สามารถดูได้อย่างใกล้ชิดจากด้านบนค่ะหรือจะเป็นด้านข้างบ่อที่เป็นกระจกก็ได้นะคะใกล้ๆบ้านเต่าทะเลนะคะจะมีร้านขายของสมาคมอยู่นะคะและตรงนี้เนี่ยก็จะใกล้กับจุดที่4ที่เราจะไปกันก็คือจุดพักผ่อนบริเวณชายหาดค่ะชายหาดที่นี่นะคะอยู่ในพื้นที่ของกองทัพเรือเราจะเห็นวิวชายทะเลพร้อมสะพานและก็ท่าจอดเรือค่ะน้องๆหนูๆนะคะสามารถซื้อไอศครีมมานั่งตากลมตรงนี้ได้เลยค่ะชมวิวเพลินๆนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะหาอะไรเบาๆรองท้องนะคะหรือคนที่ชอบดื่มกาแฟหรือชาก็แนะนำเลยค่ะตรงนี้นะคะจะมีร้านกาแฟให้บริการอยู่เป็นร้านกาแฟสดบรรยากาศดีค่ะเราสามารถจะนั่งชิลๆชมวิวสวยๆฟ้าใสๆสูดอากาศบริสุทธิ์กันได้ที่นี่ค่ะไม่ไกลจากตรงนี้นะคะจะมีสนามเด็กเล่นนะคะให้เด็กๆได้ผ่อนคลายใครที่ชอบของฝากก็ไปจัดกันที่ร้านขายของที่ระลึกได้เลยค่ะจุดสุดท้ายนะคะก่อนที่เราจะไปทานอาหารกันนะคะเราจะแวะไปที่ศูนย์การเรียนรู้ฟื้นฟูท้องทะเลไทยค่ะที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะคะกองทัพเรืออาศัยแนวพระราชดำริปลูกจิตสำนึกเยาวชนให้เข้าใจถึงสิ่งแวดล้อมที่ถูกทำลายไปโดยจัดเป็นนิทรรศการนะคะ
แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆให้ความรู้กับผู้เข้ามาเยี่ยมชมค่ะ ให้ผู้มาเยี่ยมชมนะคะ เข้าใจว่าจะทำยังไงทำให้ท้องทะเลสมบูรณ์มากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันค่ะ ก่อนจะถึงร้านอาหารนะคะ ก็จะมีจุดถ่ายรูปน่ารักนะคะ ให้เราได้ถ่ายรูปกันค่ะ ถึงแล้วค่ะร้านอาหารริมชลวีค่ะ เมื่อเด็กๆทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถพาพวกเขานะคะ ไปเล่นที่สนามเด็กเล่นที่อยู่ข้างๆร้านอาหารได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามแม่ปิ่นพาวินเที่ยว หวังว่าคงสนุกกันนะคะ เจอกันทริปหน้าค่ะ